โฟได้ก็พามาพบกับ Maserati Levante ครับตัวนี้ถือได้ว่าเป็น Maserati คันแรกที่เป็น SUV เลยในจำหน่ายออกมาในตลาดครับเครื่องยนต์6สูบทวินเทอร์โบ 3000cc ครับเดี๋ยวก็พามาฟังเสียงท่อที่เราติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเข้าไปฟังกันดูได้เลยครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อหลังจากสตาร์ทกันดูครับเสียงเครื่องยนต์ V8 คำรามออกมานะครับรถคันนี้เราติดตั้งกล่องควบคุมเสียงท่อไปจาก Maxxos ครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศเยอรมันอันนี้เป็นโหมด Normal นะครับโหมดที่เราตั้งเอาไว้เป็นโหมดแรกเลยหลังจากสตาร์ทรถเนี่ยก็จะเป็นเสียงนี้เป็นหลักแล้วก็ถัดมาเนี่ยเราสามารถควบคุมมาเป็นโหมดสปอร์ตได้ซึ่งเสียงก็จะดังขึ้นมาอีกแบบนึงครับเอาละครับข้างในแอปพลิเคชัน Maxxos เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้โหมด Normal ครับโหมดสปอร์ตใน Normal ก็ยังปรับได้ด้วยครับปรับเสียงได้ครับปรับรอบเดินเบาปรับโทนเสียงครับแล้วก็ปรับช่วงการออกตัวสำหรับอุปกรณ์ควบคุมระบบเสียงของเราตัวนี้ครับที่เราติดตั้งกันไปแล้วในรถ BMW i8 Porsche Macan ครับหรือว่ารถอื่นๆนะครับที่คุณใช้เครื่องยนต์ดีเซลงานด้วยระบบชาร์จไฟฟ้าที่เป็นปลั๊กอินไฮบริดรถไฮบริดที่เงียบคุณสามารถควบคุมเสียงให้เป็นโทนเสียงเอกลักษณ์ V8 แบบนี้ได้ครับที่เรานำเสนอให้ดูเนี่ยทางเพจ Facebook ของเราได้เลยนะครับหรือจะเป็นทาง YouTube Channel ครับขอบคุณมากครับ